มาอยู่ไหมขอบคุณปุ่มไลค์จ้าแชร์ค่ะโค้ดแองจี้กำลังหาไลฟ์ตัวเองนะจ๊ะฉันคิดถึงเธอนี่นาหัวใจจ้าหัวใจปุ่มว้าวโชคดีมากเลยค่ะเจอไลฟ์ตัวเองแล้วว้าวมาช่วยกันแชร์จ้ะหัวใจมาจ้ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเลยช่วยกันแชร์จ้ะมาแชร์ค่ะหัวใจมาจ้ะมาตอนนี้โค้ดแองจี้อเมริกากำลังแชร์ไลฟ์นี้ออกไปค่ะขอบคุณมากหัวใจมามาหัวเราะฟรีหน้าไลฟ์ค่ะต้องสีมามาช่วยกันแชร์จ้ะตอนนี้โค้ดแองจี้กำลังแชร์ไปที่กลุ่มจ้ะมาโอ้โหหัวเราะมาแล้วค่ะหัวเราะหน้าเหลืองปุ่มว้าวก็มาค่ะว้าวแชร์จ้าตอนนี้โค้ดแองจี้กำลังแชร์นะจ๊ะขอบคุณค่ะเสียงหัวเราะหน้าเหลืองปุ่มว้าวก็มาจ้ะหัวใจก็มาปุ่มไลค์ก็มาช่วยกันแชร์จ้ะตอนนี้โค้ดแองจี้กำลังแชร์นะโอเคมาว้าววันนี้คอนเทนต์เด็ดมากค่ะ3สัญญาณการเบิกทรัพย์ได้ผลลัพธ์ทันทีโอ้โหขอบคุณมากค่ะ thank you so much Rao from Lao ขอบคุณมหาเศรษฐีสวีเดนทั้ง2ท่านนะคะครูศรีนวลและครูแม่เบนนะคะขอบคุณทั้ง2ท่านค่ะจากสวีเดนค่ะกี่โมงแล้วเอ่ยขอบคุณมากค่ะว้าวขอบคุณทุกแชร์มาThank you so much Lao from Lao Thank you for sharing guys Thank you for stopping by my page มาบ่าย2ค่ะจากมหาเศรษฐีศรีนวลสวีเดนขอบคุณมากค่ะโค้ดแองจี้มอรีควีนขอบคุณฉายานามค่ะราชินีแห่งแสงสว่างพลังความสุขสนุกสนานเบิกบานสดใสดุจวัย14อีกครั้งค่ะขอบคุณฉายานามจากมหาเศรษฐีศรีนวลสวีเดนค่ะขอบคุณค่ะมาติดตามเธอได้ที่โปรไฟล์ส่วนตัวนะคะศรีนวลค่ะแล้วก็โปรไฟล์ส่วนตัวของครูแม่เบนนะคะเบนจวันสเวนสันขอบคุณมากค่ะยอดเยี่ยมขอบคุณทุกแชร์มาคุณเป็นผีเสื้อหรือเปล่า Are you butterfly มาต้องสีมากจ้ะเสียงหัวเราะโค้ดแองจี้ฟรีหน้าไลฟ์ค่ะมา3สัญญาณการเบิกทรัพย์ได้ผลลัพธ์ทันทีจากโค้ดแองจี้มหาเศรษ
ที 1,500 ล้านอเมริกาจ้ะมาวันนี้ไลฟ์สั้นสั่นสะเทือนแน่นอนว้าว Thank you so much love from Lao ขอบคุณค่ะหัวใจค่ะ ขอบคุณพี่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะคะ ขอบคุณมากเลยพี่มาร์คที่มี Facebook ที่มีไลฟ์ค้างบ้างไม่เป็นไรดีเลย์บ้างไม่เป็นไรยังไงก็ขอบคุณค่ะขอบคุณ Facebook ค่ะ444ต้อง4โค้ดแอนจี้หัวเราะฟรีหน้าไลฟ์ค่ะโอเคไหม เสียงชัดกด1ค่ะที่รักภาพชัดกด2โอเคได้รับเสียงหัวเราะฟรีๆต้อง4มาThank you for your heart Thank you for your big wow wow โค้ดแอนจี้ตาโตเท่าไข่ห่านนะเห็นปุ่มว้าวนะโอเคไหมHello team where are you from Hello how are youโอเคมาแชร์ค่ะขอบคุณทุกแชร์นะคะกดปุ่มเลี้ยวขวาค่ะอาจารย์แอนจี้ค่ะแชร์ตรงนี้ค่ะกดปุ่มเลี้ยวขวาแชร์ไลฟ์นี้ออกไปจ้าที่รักขอบคุณเสียงหัวเราะหน้าเหลืองนะคะขอบคุณปุ่มว้าวค่ะว้าวมาเบิกบานขอบคุณค่ะมาใครสามารถทวนคอนเทนต์วันนี้ได้บ้างนะคะคอนเทนต์วันนี้ค่ะพิมพ์มาจ้ะขอบคุณมากที่พิมพ์มา3สัญญาณการเบิกทรัพย์ได้ผลลัพธ์ทันทีมาพร้อมหรือยังพร้อมที่จะรับคีย์แพงข้อแรกหรือยังคะตอง1ค่ะถ้าคุณพร้อมที่จะรับคีย์แพงข้อแรกกดตอง1จ้ะมาตอง1จ้ะมาสนุกสนานเบิกบานหัวใจจ้าหัวใจมาต้อง1ค่ะคีย์แพงพร้อมนะคะข้อที่1พร้อมค่ะมาโอเคค่ะนะคะข้อ1พร้อมแล้วค่ะข้อ1นะวันนี้คอนเทนต์เด็ดมากค่ะ3สัญญาณการเบิกทรัพย์เห็นผลลัพธ์ทันทีข้อแรกนะคะข้อแรกคือนะคะคุณนะคะต้องใช้สัญญาณการรู้สึกกตัญญูรู้คุณค่ะข้อแรกนะพิมพ์มาจากที่รักพิมพ์มาเลยนะคะสัญญาณการรู้สึกกตัญญูรู้คุณค่ะนะคะนี่คือการเบิกทรัพย์ภายในนะคะเบิกทรัพย์ภายในชีวิตและจิตวิญญาณของคุณโดยใส่ความรู้สึกขอบคุณนะคะกฎนี้มันเป็นกฎแม่ของจักรวาลนะคะ The Mother Law of Universe นะคะ The Mother Law of Universe หรือกฎแม่ของจักรวาลคือนะคะ The Law of Gratitude นะคะกฎแห่งการกตัญญูรู้คุณค่ะคุณต้องใช้สัญญาณการรู้สึก
กตัญญูรู้คุณค่ะนี่คือการเบิกทรัพย์ภายในนะคะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์มาสู่ภายนอกทันทีค่ะนะคะนี่คือการเบิกทรัพย์ที่เห็นผลได้ทันทีนะคะผลลัพธ์อันจับต้องได้นะคะผลลัพธ์ที่คุณรู้สึกดีนะคะรู้สึกกตัญญูรู้คุณนะคะสวัสดีครับลูกศิษย์วิทย์จากปากใต้บ้านเฮาไทยแลนด์กี่โมงแล้วครับที่ประเทศไทยขอบคุณมากครับที่มานะสวัสดีนะคะที่รักนะคะคุณทองสุขสาวิสิทธิ์ค่ะขอบคุณที่แชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยว้าวว้าวโอ้มาข้อแรกนะข้อแรกคือนะคะคุณต้องส่งสัญญาณการรู้สึกขอบคุณนะคะส่งสัญญาณการรู้สึกกตัญญูรู้คุณออกไปค่ะแล้วนะคะมันถือว่าเป็นการเบิกทรัพย์จากภายในค่ะภายในจิตตัวในของคุณภายในความรู้สึกลึกๆของคุณค่ะว่าคุณรู้สึกกตัญญูรู้คุณรู้สึกขอบคุณนะคะกับทุกสิ่งที่คุณมีแล้วผลลัพธ์คุณจะได้รับทันทีนะคะผลลัพธ์คุณได้รับทันทีเลยค่ะโดยการส่งสัญญาณการรู้สึกขอบคุณโอเคไหมเก็ตคีย์แพงนี้ไหมคะนี่คือข้อแรกนะข้อแรกผ่านไปแล้วนะไลฟ์มาจ้ะโอ้โหตอนนี้ไลฟ์ดีเลยค่ะหัวใจมาจ้ะว้าวว้าวเก็ตคีย์แพงนี่ไหมคะเก็ต101ค่ะอาจารย์แอนจี้ yes 101ค่ะอาจารย์แอนจี้เก็ต101ค่ะครูแอนจี้เก็ต101ค่ะโค้ชแอนจี้โอเคสวัสดีค่ะมหาเศรษฐีเฮียหลีเมืองเหนือไทยแลนด์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะว้าววันนี้เป็นเกียรติมากเลยว้าวสวัสดีค่ะนะคะมหาเศรษฐีเมืองเหนือของเรานะคะติดตามเธอได้นะคะคนนี้หล่อมากค่ะรวยมากด้วยนะคะมหาเศรษฐีจิมมี่ลีค่ะขอบคุณมากว้าววันนี้เป็นเกียรติเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมาแวะทักทายที่โค้ดแอนจี้มหาเศรษฐี1,500 ล้านอเมริกาขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากสวัสดีคุณครูทองคำทำทองค่ะยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลยว้าวหัวใจมารัวๆจ้ะมาเก็ตครับลูกศิษย์บิ๊กบอกมาขอบคุณมากแสดงว่าคุณเก็ตคีย์แพงแรกนะคะสัญญาณแรกนะโอ้โหปุ่มว้าวมาแล้วค่ะปุ่มว้าวมาแล้วค่ะว้าวตองสีมาโค้ดแอนจี้หัวเราะให้ฟรีๆหน้าไลฟ์จ้ะตองสีมาจ้ะมาวันนี้พี่แอนจี้เซ็กซี่น่ารักว้าวรับเรียบร้อยค่ะพี่แอนจี้เซ็กซี่น่ารักรับเรียบร้อยค่ะขอบคุณมากมหาเศรษฐีเมืองเหนือค่ะเฮียหลีค่ะว้าวว้าวปุ่มว้าวต้องมาค่ะปรบมือดังๆให้เฮียหลีค่ะปรบมือดังๆให้เฮียหลีถูกใจใช่เลย ขอบคุณที่แชร์ค่ะเฮียหลีขอบคุณคุณครูขอบคุณลูกศิษย์วิทย์ที่แชร์ขอบคุณที่รักทองสุขค่ะที่แชร์ขอบคุณมากขอบคุณทุกแชร์เลยค่ะว้าวแชร์ตรงไหนคะอาจารย์แอนจี้กดปุ่มเลี้ยวขวาจ้ากดปุ่มเลี้ยวขวาแชร์ออกไปจ้าคีย์แรกผ่านไปแล้วนะผ่านไปเร็วมากค่ะคีย์แรกไหนใครทวนบทเรียนให้เพื่อน3สัญญาณการเบิกทรัพย์ได้ผลลัพธ์ทันทีข้อ1นะ2:06จากครูทองคำทำทองไทยแลนด์ขอบคุณมากค่ะว้าวว้าวปรบมือดังๆให้ครูทองคำโอ้โหยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมขอบคุณมหาเศรษฐีครูแม่เบนสวีเดนนะคะซูเปอร์สตาร์ระดับโลกประจำทวีปยุโรปและประเทศสวีเดนขอบคุณค่ะต้องสีมาเสียงหัวเราะโค้ดเอนจี้ให้ฟรีแน่นอน มีทั้งความน่ารักทั้งเผ็ดทั้งเซ็กซี่นี่คือโค้ดแอนจี้มารีควีนราชินีแห่งความสุขสนุกสนานเบิกบานสดใสดุจวัย14ครั้งค่ะว้าวมาหัวใจมาว้าวก็ต้องมาด้วยหัวเราะหน้าเรืองก็มาจ้ะมา yes ไหมคีย์แพงแรกนะคุณต้องส่งสัญญาณการรู้สึกกตัญญูรู้คุณเป็นการใช้กฎแม่ของจักรวาลคือกฎแห่งการสำนึกรู้คุณกฎแห่งการกตัญญูรู้คุณแล้วคุณจะสามารถเบิกทรัพย์ภายในทรัพย์ภายในในที่นี้คือทรัพย์ภายในจิตวิญญาณของคุณความรู้สึกภายในจิตและความรู้สึกของคุณนี้มันเป็นการแสดงความรู้สึกที่เป็นการป้อนอาหารให้กับจักรวาลความรู้สึกกตัญญูรู้คุณของคุณ
คืออาหารจานโปรดปรานของจักรวาลค่ะ จักรวาลจะใส่พานมาให้คุณเลยทันที เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทันทีค่ะ เป็นผลลัพธ์ที่มหัศจรรย์มากค่ะ ผลลัพธ์นั้นมันจะเป็นทรัพย์สินทั้งภายในและภายนอกคุณได้รับทันทีค่ะโอเคไหมโอเคไหมเก็ตไหมคะโอ้โหหลายคนงงหลายคนงงเอ๊ะทำไมเบิกทรัพย์คืออะไรเบิกทรัพย์ภายในและภายนอกหลายคนมองข้ามนะคะหลายคนมองข้ามมัวแต่ไปเบิกทรัพย์ภายนอกมัวแต่ไปขอบคุณภายนอกเช่นขอบคุณรถเบนซ์ขอบคุณบ้านขอบคุณอะไรที่คุณมองเห็นด้วยตานอกแต่คุณลืมเบิกทรัพย์ภายในคุณลืมใช้ความรู้สึกขอบคุณจากภายในของคุณนี่คือการเบิกทรัพย์ภายในจิตวิญญาณของคุณค่ะคุณเก็ตคีย์แพงนี้ไหมคะคุณเบิกทรัพย์ภายในโดยการใส่ความรู้สึกขอบคุณเข้าไปค่ะนี่คือคุณใช้กฎแม่ของจักรวาลคือกฎแห่งการกตัญญูรู้คุณค่ะคุณเก็ตไหม yes ไหมคะ yes 101ค่ะ get 101ค่ะคีย์มาเลยค่ะโอเคนี่มันแพงมากเลยนะคุณแพงมากอย่าลืมปลดล็อกตรงไหนแชร์ตรงนั้นค่ะปลดล็อกตรงไหนแชร์ตรงนั้นโอเคไหมโอเคไหมคะมาหัวใจมาแชร์ค่ะไหนใครพร้อมที่จะรับคีย์แพงข้อที่2กดต้อง2จ้ะมาต้อง2ค่ะคีย์แพงข้อที่2มา2ค่ะวันนี้นะคะ3สัญญาณการเบิกทรัพย์เห็นผลลัพธ์ทันทีสัญญาณที่2พร้อมไหมคะตอง2มาโอ้โหโอ้โหหัวเราะหน้าเหลืองมาแต่ไกลชอบมากขอบคุณมากขอบคุณมากมา2มา2พร้อมไม่พร้อม2มาทั้ง2จ้ะรับคีย์แพงข้อที่2มาขอบคุณหัวใจขอบคุณเสียงหัวเราะหน้าเหลืองมาแต่ไกลปุ่มว้าวก็ต้องมาค่ะว้าวว้าวว้าวมาตั้ง2มาโอ้โหโอ้โหมามาตั้ง2มาจ้ะโอเคทุกคนพร้อมนะทุกคนพร้อมนะตั้ง2จ้ะเบิกบานมีความสุขสนุกสนานเบิกบานสดใสดุจไฟ14อีกครั้งมาสวัสดีมหาเศรษฐีสวีเดนค่ะสวัสดีค่ะมหาเศรษฐีอิตาลีมาพร้อมกันเลยว้าวว้าวปรบมือดังๆต้อนรับมหาเศรษฐีอิตาลีและปรบมือดังๆต้อนรับมหาเศรษฐีสวีเดนค่ะสวัสดีค่ะมหาเศรษฐีสวีเดนครูรัตตีค่ะสวัสดีมหาเศรษฐีอิตาลีครูธาริดาบุญมากค่ะสวัสดีค่ะว้าวมาโอ้โหติดตามเธอได้ที่โปรไฟล์ส่วนตัวรัตตีนะคะมหาเศรษฐีสวีเดนหรือเข้าไปที่ Facebook Page ครูรัตตีรีสอร์ทเอ็กซ์เพิร์ทค่ะมหาเศรษฐีอิตาลีโปรไฟล์ส่วนตัวติดตามได้ที่ธาริดาบุญมากหรือเข้าไปที่ Facebook Page ครูอเดลอิตาลีมาสเตอร์อเดลขอบคุณค่ะ2มาสวัสดีค่ะมาตั้ง2มาค่ะรับสัญญาณข้อที่2พร้อมแล้วค่ะมาอย่าลืมแชร์จ้าที่รักมา
เคนะคะสัญญาณที่2พร้อมแล้วนะคะสัญญาณที่2พร้อมแล้วโอเคนะคะข้อที่2คือนะคะคุณต้องส่งสัญญาณว่าคุณเกิดมาเพื่อสร้างสวรรค์บนดินค่ะคุณต้องส่งสัญญาณให้จักรวาลรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อสร้างสวรรค์บนดินค่ะโอเคไหมเก็ตคีย์แพงนี้ไหมการเกิดมาจากสวรรค์บนดินนี้เป็นคำยืนยันมาจากผู้นำด้านจิตวิญญาณระดับโลกชื่อว่าอับราฮัมฮิกส์เก็ตไหมคุณเก็ตไหมคะอับราฮัมฮิกส์บอกว่าคุณต้องส่งสัญญาณการเกิดมาเพื่อสร้างสวรรค์บนดินค่ะขี่มาจากที่รักขี่มาเลยขี่มาแพงมากแพงมากมาหัวใจมาจ้ะหัวใจมาจ้ะนี่คือสัญญาณที่2ที่คุณต้องส่งไปนะคะมันคือ2ใน3สัญญาณการเบิกทรัพย์ได้ผลลัพธ์ทันทีเป็นการส่งสัญญาณให้จักรวาลรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อสร้างสวรรค์บนดินคำว่าสร้างคำนี้มหัศจรรย์มากอย่าลืมนะคะขอบคุณลูกศิษย์ไพวันจากไทยแลนด์ขอบคุณมากครับหัวใจมาหัวใจมาปุ่มไลค์มาค่ะปุ่มว้าวมาว้าวว้าวว้าวโอเคไหมโอเคไหมคำว่าสร้างมันมหัศจรรย์มากมันพิเศษมากอย่าลืมนะคะ you are the co-creator แปลว่าคุณคือนักสร้างร่วมกับจักรวาลค่ะ co-creator แปลว่านักสร้างร่วมกับจักรวาลนะคุณต้องส่งสัญญาณที่2ส่งสัญญาณบอกจักรวาลว่าฉันเกิดมาเพื่อสร้างสวรรค์บนดินค่ะสร้างร่วมกับจักรวาลคุณต้องประกาศออกไปให้ชัดเจนเป็นการส่งสัญญาณที่มหัศจรรย์โอเคไหมคะเก็ตคีย์แพงนี้ไหมคะ yes 101ค่ะเก็ตคีย์แพงนี้คีย์มาเลยค่ะ yes 101เก็ตค่ะอาจารย์แอนจี้ค่ะเก็ตค่ะโค้ชแอนจี้ค่ะเก็ตค่ะครูแอนจี้ค่ะโอเคไหมคะแพงมากขอบคุณหัวใจค่ะขอบคุณปุ่มไลค์ขอบคุณ Facebook ค่ะดีเลย์บ้างไม่เป็นไรค้างบ้างไม่เป็นไรนะคะยังไงก็ขอบคุณยังไงก็ใช้สัญญาณที่1คือรู้สึกกตัญญูรู้คุณเจ้าของ Facebook รู้สึกขอบคุณนะคะกับทุกสิ่งที่คุณมีแล้วคุณจะมีมากขึ้นมากขึ้นเป็นล้านเท่าทวีคูณนี่คือการเบิกทรัพย์ที่ได้รับผลลัพธ์ทันทีเก็ต101จากลูกศิษย์บิ๊กยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมค่ะคีย์บทเรียนมาให้เพื่อนด้วยสวัสดีคุณชาติชัยจากประเทศไหนคะประเทศไหนเอ่ยขอบคุณมากขอบคุณมากมา2สัญญาณผ่านไปแล้วค่ะว้าวมา2สัญญาณผ่านไปแล้วคุณเก็ตคีย์แพงนี้ไหมคะแพงมากคุณแพงมากปลดล็อกตรงไหนแชร์ตรงนั้นจ้ะกดปุ่มเลี้ยวขวาแชร์ไลฟ์นี้ออกไปโอเคไหมโอเคไหมคะไทยแลนด์ขอบคุณคุณชาติชัยจากประเทศไทยค่ะขอบคุณมากยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมกี่โมงแล้วคะที่ประเทศไทยโอเคนะคะที่อเมริกาตอนนี้นะคะ7 โมงเช้า15 นาที7 โมงเช้า15 นาทีที่อเมริกาที่ไทยแลนด์กี่โมงแล้วคะ2 ทุ่ม 15ใช่ไหม yes or yes ใช่ไม่ใช่ ใช่หรือใช่คะ2 ทุ่ม 15ใช่หรือใช่มาโอ้โหผ่านไปแล้ว2สัญญาณมันแพงขนาดนี้เลยเหรอครูแอนจี้มันแพงขนาดนี้เลยเหรออาจารย์แอนจี้สวีเดน love you อเมริกา love you too มหาเศรษฐีสีนวลคุณครูตุ๊กตาบาร์บี้สีนวลขอบคุณมากค่ะ I love you too โอเคอเมริกา loves you too อเมริกา love Sweden too โอเค thank you อเมริกา love Thailand too โอเค
รักสวีเดนรักทวีปยุโรปรักทวีปเอเชียรักประเทศไทยค่ะรักทวีปอเมริการักทวีปอเมริการักทวีปออสเตรเลียรักประเทศออสเตรเลียรักทวีปทุกทวีปทั่วโลกเลยค่ะเพราะโค้ดแอนจี้มีแฟนเพจนะคะมาจากทุกทวีปทั่วโลกทั่วไทยและทั่วโลกค่ะนี่คือโค้ดแอนจี้เมอรี่ควีนราชินีแห่งความสุขสนุกสนานเบิกบานสดใสดุจวัย14อีกครั้งค่ะว้าวขอบคุณค่ะถุงเงินถุงทองแห่งความร่ำรวยแห่งความมั่งคั่งนี่คือนะคะ3สัญญาณการเบิกทรัพย์ได้ผลลัพธ์ทันทีผ่านไปแล้ว2สัญญาณนะคะผ่านไปแล้ว2สัญญาณโอ้โหสวยทรงพลังมากครูคนนี้ใช่เลยโค้ดแอนจี้มหาเศรษฐี1,500 ล้านอเมริกาขอบคุณมากค่ะยอดเยี่ยมรับเรียบร้อยแล้วค่ะสวยทรงพลังสดใสเบิกบานดุจวัย14อีกครั้งค่ะแอนจี้เมอรี่ควีนว้าวปุ่มว้าวมาจ้ะมาแพงไหม yes ไหม get ไหมคะ yes ไหมผ่านไปแล้ว2สัญญาณวันนี้ไลฟ์สั้นสั่นสะเทือนอีกแล้วมาส่งหัวใจมาจ้ะมาต้อง3มาถ้าคุณพร้อมที่จะรับนะคะสวยทรงพลังโค้ดแอนจี้คนสวยจากมหาเศรษฐีเฮียหลีเชียงใหม่ไทยแลนด์ขอบคุณมากรับเรียบร้อยแล้วโค้ดแอนจี้สวยทรงพลังนะคะดีดังปังมั่งคั่งทั้ง6ด้านขอบคุณมากโค้ดแอนจี้ใช้สัญญาณข้อที่1คือสัญญาณแห่งการใช้กฎกตัญญูรู้คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณมหาเศรษฐีเฮียหลีเชียงใหม่มหาเศรษฐีศรีนวลสวีเดนขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนขอบคุณนักเรียนทุกคนขอบคุณมหาเศรษฐีทุกคนค่ะนะคะนี่คือการใช้สัญญาณแรกคือรู้สึกกตัญญูรู้คุณรู้สึกขอบคุณค่ะส่วนสัญญาณที่2คุณต้องใช้กฎแม่ของจักรวาล The Mother Law of Universe คือนะคะ The Law of Gratitude นะคะกฎแห่งการอะไรคะกฎแห่งการกตัญญูรู้คุณอันนี้มันคือสัญญาณแรกที่เราใช้ไปแล้วส่วนข้อที่2คุณต้องส่งสัญญาณให้จักรวาลรู้มากฉันเกิดมาเพื่อสร้างสวรรค์บนดินค่ะอันนี้เป็นคำยืนยันจากอับราฮัมฮิกส์ผู้นำด้านจิตวิญญาณระดับโลกนะคะฉันเกิดมาเพื่อสร้างสวรรค์บนดินเพราะคุณคือ The Co-Creator คุณคือนักสร้างร่วมกับจักรวาลค่ะคุณคือนักสร้างร่วมกับจักรวาลส่งสัญญาณที่2ออกไปว่าฉันเกิดมาเพื่อสร้างสวรรค์บนดินคีย์มาค่ะพิมพ์มาค่ะตาโตเท่าไข่ห่านหัวใจโตเท่ากับพระอาทิตย์ขอบคุณมากค่ะมหาเศรษฐีตุ๊กตาบาร์บี้สีนวลค่ะขอบคุณมากว้าวขอบคุณมหาเศรษฐีปานสุรีไทยแลนด์หัวใจมาผ่านไปแล้ว2สัญญาณนะไหนใครพร้อมที่จะรับสัญญาณสุดท้ายในไลฟ์นี้ก่อนจากไปวันนี้ไปเร็วมากจากไปในไลฟ์นี้นะคะไม่ได้จากไปไหนจากไปสร้างสวรรค์บนดินในสัญญาณที่2จากไปสร้างสวรรค์บนดินในสัญญาณที่2ค่ะและเราจะจากไปในไลฟ์นี้แบบเร็วมากโอ้โหตอง4แสดงว่าโค้ดแอนจี้ต้องหัวเราะอร่อยให้ฟัง ขอบคุณตอง4ค่ะขอบคุณมากยินดีค่ะมหาเศรษฐีปานสุรียินดีมากเลยมามาตอง3รักกันไหมต้อง3มาค่ะสัญญาณที่3พร้อมสนุกสนานเบิกบานสดใสดุจวัย14อีกครั้งโค้ดแอนจี้มารีควีนว้าวตาโตเท่าไข่ห่านปุ่มว้าวมาแล้วค่ะเสียงหัวเราะหน้าเหลืองก็มาหัวใจก็มาปุ่มไลค์ก็มาตอง3ก็มาตอง4โค้ดแอนจี้หัวเราะฟรีก็มาด้วยยอดเยี่ยมขอบคุณตอง3จากชาติชายขอบคุณตอง3จากมหาเศรษฐีศรีนวลขอบคุณค่ะขอบคุณสวัสดีมหาเศรษฐีติ๊กกี้ชลกรไทยแลนด์สวัสดีมหาเศรษฐีอเมริกา1,500 ล้านดอลลาร์สวัสดีค่ะรับเรียบร้อยแล้วค่ะมหาเศรษฐีติ๊กกี้ยอดเยี่ยมมา
มาต้องสามมา yes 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 ยอดเยี่ยมคุณเก็ตคีย์เพลงนี้ยอดเยี่ยมขอบคุณต้องสามจากปานสุรีด้วยมหาเศรษฐีปักใต้บ้านเฮาไทยแลนด์คิดถึงอ่ะคิดถึงกันไหมคิดถึงไหมคิดถึงกดต้องสามมาคิดถึงโค้ดเอนจีอเมริกาต้องสามมาแล้วก็รับสัญญาณที่3ด้วยโอเค สนุกสนานเบิกบานสดใสดุดไม้14คอร์ดแอนจี้มารีควีนว้าวว้าวว้าวแชร์หรือยังแชร์หรือยังขอบคุณหัวเราะหน้าเหลืองมาแต่ไกลชอบมากชอบมากคุณส่งสัญญาณที่3มาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณส่งสัญญาณที่3มาเรียบร้อยแล้วนะคะโค้ดแอนจี้พร้อมที่จะให้สัญญาณสุดท้ายก่อนจากไปในไลฟ์นี้โอเคไหมโอเคไหมคะ I love the way you are โอเค I love the way you are too ติ๊กกี้ชลกรขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ Just the way you are เพลง Bruno Mars นะคะ Just the way you are I love the way you are ฉันรักคุณในความเป็นคุณฉันรักคุณในความเป็นคุณค่ะรักทุกคนนะคะคนทุกคนบนโลกใบนี้มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะคุณคือหนึ่งเดียวในโลกฉะนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรขอให้ express yourself ค่ะ express yourself นะคะแสดงออกตัวตนที่แท้ true ของคุณตัวตนที่แท้จริงของคุณค่ะแล้วคุณจะได้รับคำคอมเมนต์เหมือนมหาเศรษฐีติ๊กกี้ชลกรบอกมาว่า I love the way you are ไม่ว่าคุณจะทำอะไรฉันก็รักคุณไม่ว่าแนวทางไหนที่คุณแสดงออกไปฉันก็รักคุณคุณเห็นหรือยังนี่มันเป็นที่คีย์ที่แพงมากนะคุณเห็นด้วยไหม yes or yes yes or yes สวัสดีค่ะคุณพัทนะคะอาญารู้คืออะไรเอ่ยอาญารู้ ช่วยคุณพัทหรือคุณพุทธคะขอบคุณค่ะอยากฟังพี่แอนจี้ร้องเพลงนี้ โอเคมหาเศรษฐีจิมมี่ลีนะคะมหาเศรษฐีเฮียหลีเชียงใหม่นะเพลงไหนเพลงจีนี่หรือเพลง Just the way you are เอาเพลงไหน Extraordinary Lady Thank you so much ติ๊กกี้ชลกร Thank you so much So are you So are you คุณก็เหมือนกันคุณคือคนพิเศษคุณคือคนมหัศจรรย์นะคะสิ่งที่คุณคอมเมนต์มามันเป็นกระจกสะท้อนตัวตนของคุณด้วยค่ะว่าคุณก็เป็นคนเช่นนั้นคุณเป็นคนที่ extraordinary lady เช่นกันคุณคือคนมหัศจรรย์คุณคือผู้หญิงที่เปล่งประกายทั่วไทยและทั่วโลกยินดีกับทุกคนเลยคนไทยเปล่งประกายทั่วไทยและทั่วโลกหญิงไทยเปล่งประกายค่ะ Thai women shine Thai women shine หญิงไทยเปล่งประกายทั่วไทยและทั่วโลกยินดีด้วยยินดีด้วยค่ะคุณคือคนมหัศจรรย์คุณคือคนพิเศษนะคะคุณคือคนพิเศษหนึ่งเดียวในโลกค่ะ just the way you are แค่หนทางที่คุณออกไปแสดงออกตัวตนของคุณที่แท้ true ที่แท้จริงของคุณนะคะคนจะรักคุณในแนวทางของคุณค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจงทำดีต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้ออกไปด้วยความจริงใจและความรักโอเคไหมมันมาซึ้งอะไรตอนนี้ ซึ้งอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยหัวใจมาจะมาซึ้งอะไรเนี่ยโอเคนะขออนุญาต1 วินาที เต้นมามันสนุกสุดยอดเลยมา ซึ้งด้วยเต้นด้วยเอาไหมโอ้โหNilo thank you so much where are you from Nilo Jose thank you from America continent or from Europe or from Asia thank you for sharing thank you thanks for stopping by my page Nilo Jose thank you I'm so grateful okay I'm Coach Angie Marie Queen good morning from America okay love you all guys I'm so grateful
thank you thank you มาโอ้มาใครพร้อมที่จะรับคีย์แพงข้อสุดท้ายข้อที่3มาต้อง3มาจ้ะต้อง3มาเต้นมันเลยเต้นมันเลยใช่ไหมเต้นมันเลยใช่ไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โหต้อง3ต้อง3รักกันไหมต้อง3 ผ่านไปแล้วกี่นาทีหัวใจมาแชร์มาค่ะผ่านไปแล้วกี่นาทีเราจะไปแล้วนะจะไปแล้วค่ะ2สัญญาณมาส่งสัญญาณมาว่ากี่นาทีแล้วหัวใจมาว้าวตาโตต้องไข่ห่านปุ่งว้าวมาเสียงหัวเราะหน้าเหลืองมาแชร์จ้ะที่รักแชร์มาต้อง3รับคีย์แพงข้อที่3ว้าวรักกันไหมต้อง3มานี่คือสัญญาณตอง3และสัญญาณแห่งความรักคุณรักโค้ดแอนจี้ไหมเพราะโค้ดแอนจี้รักคุณทุกคนนะคะ love you all guys love you all รักทุกคนค่ะตอง3มาจ้ะโอเค โอ้มาโอเคนะคะสัญญาณสุดท้ายพร้อมอย่าเต้นเพลินจนลืมแชร์จ้าที่รักมาขอบคุณคุณชาติชัยค่ะตอง3มาขอบคุณมหาเศรษฐีสีนวลค่ะตุ๊กตาบาร์บี้ของเรานะคะขอบคุณมากแชร์แล้ว10รอบค่ะที่รักขอบคุณมากค่ะที่รักมหาเศรษฐีตุ๊กตาบาร์บี้ครูสีนวลขอบคุณมากโอ้โห10แชร์คนอื่นยอมไม่ได้ต้อง10แชร์เหมือนกัน แชร์รัวๆแชร์ตรงไหนคะอาจารย์แอนจี้กดปุ่มเลี้ยวขวาค่ะที่รักกดปุ่มเลี้ยวขวาจ้าแชร์ออกไปค่ะ Life equal sharing ชีวิตเท่ากับการแชร์ไลฟ์นี้ออกไปค่ะที่รักขอบคุณมากมา3 มาโอเคข้อ3พร้อมโอเคขอบคุณและยินดีค่ะยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะยอดเยี่ยมมาโอเคมาข้อ3นะข้อ3คือนะคะนี่คือ1ใน3สัญญาณการเบิกทรัพย์ได้ผลลัพธ์ทันทีข้อที่3คือนะคะคุณต้องส่งสัญญาณด้านความรู้สึกดีมีความสุขทุกขณะจิตค่ะยอดเยี่ยมมากคีย์มาค่ะทวนบทเรียนให้เพื่อนค่ะส่งสัญญาณด้านความรู้สึกดีมีความสุขทุกขณะจิตค่ะทวนบทเรียนจ้าที่รักคีย์มาโอเคไหมคีย์มาไหมคีย์มาจ้ะ แพงไลฟ์นี้แพงมากเดี๋ยวก่อนนะคะนี่คือสัญญาณที่3สัญญาณการเบิกทรัพย์ได้ผลลัพธ์ทันทีการเบิกทรัพย์ภายในใส่ความรู้สึกออกไปนะคะสัญญาณด้านนี้คือใส่ความรู้สึกดีมีความสุขทุกขณะจิตค่ะอันนี้มหาเศรษฐีและผู้นำด้านจิตวิญญาณระดับโลกพูดไว้เป็นภาษาอังกฤษว่า feel good and happy now แปลว่ารู้สึกดีและมีความสุขณบัดเดี๋ยวนี้จ้ะโอเคไหมคุณเก็ตไหมคะเก็ต say yes เก็ต101ค่ะอาจารย์แอนจี้เก็ต101ค่ะโค้ชแอนจี้เก็ต101ค่ะครูแอนจี้โอเคไหมคะมันแพงไปไหนเนี่ยมันจะแพงไปไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนจากไปในไลฟ์นี้นะจะให้ทุกคนนะคะบอกว่าสัญญาณที่1สัญญาณที่2และสัญญาณที่3คุณชอบสัญญาณข้อไหนมากที่สุดคีย์มาจ้า1 2หรือ3แบ่งปันมาเลยขอบคุณมากเก็ต101จากมหาเศรษฐีสีนวลยอดเยี่ยมเลยคุณชอบสัญญาณข้อไหนมากที่สุดที่1 2หรือ3แบ่งปันมาเลย yes I get it now
absolutely congratulations ยินดีด้วยค่ะที่คุณ get key แพงนี้ยินดีด้วยที่คุณมาเจอโค้ชแอนจี้อเมริกายินดีด้วยที่คุณมาเจอมหาเศรษฐี1,500 ล้านดอลลาร์อเมริกาค่ะคุณเป็นคนโคตรโชคดีมาเจอโค้ชแอนจี้คุณโคตรโชคดีที่คุณ get it now คุณ get แล้วนะคะคุณ get key แพงนี้คุณ get 3 สัญญาณการเบิกทรัพย์ได้ผลลัพธ์ทันทีแพงคุณชอบข้อไหนคุณชอบสัญญาณข้อไหนคีย์มาค่ะ get 101จากลูกศิษย์วิทย์ไทยแลนด์ขอบคุณครับผมยินดีเลยยินดีกับคุณด้วยยินดีกับทุกคนเลยนะคะยอดเยี่ยมชอบข้อไหน1 2หรือ3คีย์มาจากที่รักมาชอบข้อไหนช่วงนี้ช่วงที่รอนะคะแบ่งปันว่าชอบข้อไหนมากที่สุดนะคะโค้ดแองจี้นะคะจะมีหลักสูตรมาสนับสนุนคุณให้คุณเบิกทรัพย์ได้ผลลัพธ์ในชีวิตทันทีเช่นกันหลักสูตรนั้นก็คือหลักสูตรที่คุณจะสร้างอภินิหารการออกกล้องยังไงให้ตังไหลเข้าค่ะ Miracle Camera นี่คือหลักสูตรเดียวในโลกของโค้ชแอนจี้อเมริกาค่ะ Miracle Camera อภินิหารการออกกล้องยังไงให้ตังไหลเข้านี่คือการใช้สัญญาณการเบิกทรัพย์ที่คุณได้ผลลัพธ์ในชีวิตทันทีหลักสูตรนี้เพียงแค่ 9,999 บาทจากราคาเต็ม 19,100 บาทวันนี้ไลฟ์นี้ CF มาเพียงแค่ 9,999 บาทอภินิหารการออกกล้องยังไงให้ตังไหลเข้าเป็นการเบิกทรัพย์ให้เกิดผลลัพธ์ในชีวิตทันทีคุณจะสำเร็จมั่งคั่งทั้ง6ด้านโดยการเทคหรือเรียนหลักสูตร Miracle Camera อภินิหารการออกกล้องยังไงให้ตังไหลเข้าโอเคไหมคะโอเคไหมนะคะมหาเศรษฐีศรีนวลบอกว่าชอบทั้ง3ข้อนะคะยอดเยี่ยมลูกศิษย์วิทย์ก็บอกว่าชอบข้อ1ข้อ2ข้อ3ทุกข้อขอบคุณมากยอดเยี่ยมเลยน้อมรับค่ะครูแอนจี้มหาเศรษฐีอเมริกา1,500 ล้านดอลลาร์โอเครับเรียบร้อยขอบคุณและยินดีค่ะขอบคุณและยินดีค่ะยอดเยี่ยมเลยปังว้าวปุ่มว้าวมาตาโตเท่าไข่หานเลยว้าวนะคะถ้าคุณอยากได้นะคะหลายคนถามว่าอาจารย์แอนจี้ขาทำไมพูดเก่งขนาดนี้อาจารย์แอนจี้ขาทำไมถึงพูดได้เก่งขนาดนี้ทำอย่างนี้ค่ะโค้ชแอนจี้มีหลักสูตรให้คุณแล้วค่ะ Speaker Treasure พูดดึงดูดเงินล้านพูดดึงดูดทรัพย์ความสำเร็จและความร่ำรวยหลักสูตรพูดเพื่อดึงดูดความสำเร็จมั่งคั่งทั้ง6ด้านค่ะอันนี้มีชื่อว่า Speaker Treasure ขุมทรัพย์การพูดดึงดูดเงินล้านขุมทรัพย์การพูดดึงดูดเงินความสำเร็จความมั่งคั่งทั้ง6ด้านมาแบบง่ายดายยินดีครับลูกศิษย์วิทย์ราคาวันนี้นะ CF มาค่ะ 6,900 บาทจากราคาเต็ม 9,999 บาทวันนี้นะคะเพียงแค่ 6,900 บาทค่ะ Speaker Treasure คุ้มทรัพย์นักพูดดึงดูดเงินล้านค่ะโอเคไหมโอเคไหมคะโอเคไหมหัวใจมาโอ้โหยินดีกับทุกคนเลยนะคะยินดีกับทุกคนที่ชอบทั้ง3สัญญาณนะคะการเบิกทรัพย์นะคะให้ได้ผลลัพธ์ทันทียินดีกับมหาเศรษฐีทุกคนเลยที่คุณ get key แพงนี้ยินดีที่ทุกคนชอบทุกข้อนะคะยินดีที่คุณโชคดีมาเจอโค้ชแอนจี้อเมริกาโค้ชแอนจี้อเมริกาก็โชคดีมาเจอมหาเศรษฐีทุกคนในนี้ค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ย้อนหลังขอบคุณทุกแชร์ที่แชร์ย้อนหลังค่ะขอบคุณหัวใจทุกคอมเมนต์ที่มาดูกันในวันนี้ขอบคุณทุกสายตาที่มีความรักความเมตตาให้กับโค้ชแอนจี้อเมริกาค่ะขอบคุณมากนะขอบคุณมากเลยรักทุกคนนะคะรักทุกคนค่ะรัก the way you are ค่ะรักทุกอย่างทุกทางที่เป็นคุณค่ะรักที่เป็นคุณที่แท้ทรูค่ะจงออกมานะคะออกมาหน้ากล้องนะคะออกมาให้คุณค่ากับโลกใบนี้ค่ะ
สร้างเสน่ห์หน้ากล้องออกมาพูดหน้ากล้องออกมาแบ่งปันหน้ากล้องออกมาให้คุณค่าหน้ากล้องค่ะโอเคไหมถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงออกมากล้องยังไงให้มีเสน่ห์ดึงดูดเงินทองดึงดูดผู้คนเข้าไปที่หลักสูตร Miracle Camera อภินิหารการออกกล้องยังไงให้ตังไหลเข้าโอเคไหมโอเคไหมขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณสิ่งดีๆที่ใส่พานมาให้ค่ะขอบคุณอาจารย์แอนจี้อเมริกาโอเคยินดีค่ะยินดีอย่างยิ่งเลยยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะรับไปค่ะรับไปค่ะมันนี่คือการให้ด้วยความรักความเมตตาค่ะให้โดยไร้เงื่อนไขค่ะมันเป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขให้คุณค่าออกไปแบบไร้เงื่อนไขค่ะโอเคไหมคะยอดเยี่ยมยินดีกับทุกคนเลยยินดีกับมหาเศรษฐีทุกคนยอดเยี่ยมทุกคนยอดเยี่ยมมากขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปดีไหมดีไหมคะดีไหมนะคะยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากนะคะยอดเยี่ยมทุกคนยอดเยี่ยมโอ้โหยินดีกับทุกคนที่ชอบทุกข้อนะคะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันในไลฟ์ต่อไปเนาะดีไหมดีไหมคะ เดี๋ยวมีการแถมโบนัสให้มีการแถมโบนัสให้ในไลฟ์นี้นะคะว่านะคะนอกจาก3สัญญาณนะคะ3สัญญาณการเบิกทรัพย์ได้ผลลัพธ์ทันทีนี้จะมีโบนัสให้รับไหมคะมีโบนัสให้รับไหมคะถ้ารับกดตอง7ค่ะถ้าคุณรับโบนัสกดตอง7มาค่ะโอเคไหมกดตอง7มาจากที่รักหัวใจมาจ้ะไลฟ์ดีเลยอีกแล้วค่ะขอบคุณพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเจ้าของ Facebook ค่ะที่มีไลฟ์นี้ที่มี Facebook นี้ค่ะค้างบ้างดีเลยบ้างไม่เป็นไรยังไงก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะตอง7มาค่ะถ้าคุณจะรับโบนัสขี่แพงนะคะตอง7มารัวๆค่ะ ตอง7จ้ะตอง7มารับโบนัสค่ะตอง7ค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีคือโค้ดแอนจี้คนนี้เลยค่ะใช่เลยขอบคุณมากค่ะมหาเศรษฐีสีนวลคุณครูตุ๊กตาบาร์บี้นะคะสวีเดนนะคะขอบคุณมากนะคะนี่คือตัวอย่างที่ดีนะคะเขาบอกว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าสิ่งใดในโลกนี้นะคะตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าสิ่งใดในโลกนี้ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนนะคะคือการเป็นตัวอย่างที่ดีแบบนี้เหมือนที่มหาเศรษฐีสีนวลว่ามาค่ะยังไงก็ขอบคุณรับเรียบร้อยแล้วค่ะถ้าคุณอยากเป็นแบบนี้นะคะก็คือให้คุณนะคะนี่คือนะคะให้คุณนี่เป็นโบนัสนะให้คุณ embody ค่ะสวมวิญญาณการเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะคุณอยากเป็นไอดอลไหมคุณอยากเป็นโรโมเดลไหมคะโรโมเดลเนี่ยแปลว่าตัวอย่างที่ดีค่ะแบบอย่างที่ดีค่ะแบบโค้ดแอนจี้อเมริกานี้ที่คุณชื่นชมคุณสามารถที่จะใช้โบนัสคีย์แพงนี้ค่ะโดยการ embody แปลว่าสวมวิญญาณการเป็นค่ะโอเคไหมคุณโชคดีมากนะที่คุณได้รับโบนัสแพงนี้โบนัสนี้ข้อนี้แพงมากแพงมากค่ะคุณนะคะเก็ตไหมคะทวนบทเรียนให้เพื่อนค่ะโบนัสคือนะคะถ้าคุณอยากเป็นโรโมเดลหรือเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกผู้คนบนโลกใบนี้ให้คุณสวมวิญญาณการเป็นค่ะ embody สวมวิญญาณการเป็นโค้ดแอนจี้เลยในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณค่ะโอเคไหมสวมวิญญาณการเป็นในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณอันนี้มีคำยืนยันจากอภิมหาเศรษฐีโลกบอกว่านะคะ the best version of yourself นะคะ the best version of yourself นะคะสวมวิญญาณการเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณเองค่ะโอเคไหมโอเคไหมแพงปลายไลฟ์ยังแพงคุณเก็ตไหมคุณ yes ไหมคะ get 101ค่ะ get 101ค่ะยอดเยี่ยมแพงมากโอเคไหมคะมาเห็นด้วยไหม yes ไหมคะ yes ไหมโอ้โหขอบคุณค่ะ my pleasure you are welcome ยินดีค่ะที่คุณ get คีย์แพงนี้ยินดีค่ะที่คุณ get คีย์แพงนี้ get โบนัสนี้นะคะยอดเยี่ยมทำได้ง่ายคุณทำได้ไหมคะ yes ไหมทำได้ไหมคะสวมวิญญาณการเป็นค่ะสวมวิญญาณการเป็นแบบอย่างที่ดี
ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณค่ะว้าวว้าววู้แพงมาก่อนจากไปในไลฟ์นี้นะคะฝากติดตามโค้ดแองจี้นะในหลักสูตรเมนทอร์โปรแกรมนะคะดูแลกันเป็นเวลา9 เดือนในราคาพิเศษเพียงแค่ 69,000 บาทจากราคาเต็ม 99,999 บาทครบโค้ดแองจี้เป็นเพื่อนสนิทครบโค้ดแองจี้เป็นครูพี่เลี้ยงค่ะพี่เลี้ยงมีให้กับอภิมหาเศรษฐีทุกคนนะคะอภิมหาเศรษฐีทุกคนบนโลกใบนี้นักกีฬาโอลิมปิกประธานาธิบดีหรือนักกีฬาทั้งหลายนักแสดงมืออาชีพทั้งหลายซุปเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดทั้งหลายทุกคนบนโลกใบนี้ที่ประสบความสำเร็จนะคะมีพี่เลี้ยงเป็นของตัวเองค่ะมีพี่เลี้ยงหรือเมนทอร์เป็นของตัวเองค่ะฉะนั้นถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จแบบประธานาธิบดีแบบนักกีฬาโอลิมปิกแบบซุปเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดคุณต้องมีโค้ดแอนจี้เป็นครูพี่เลี้ยงค่ะเลือกมาเลยนะคะ 69,000 บาทเท่านั้นนะคะจากราคาเต็ม 99,999 บาทวันนี้ไลฟ์นี้ CF มาค่ะ 69,000 บาทดูแลกันเป็นเวลา9 เดือนแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะคุณจะส่งสัญญาณนะคะการเบิกทรัพย์นะคะได้เห็นผลลัพธ์ในความสำเร็จความมั่งคั่งทั้ง6ด้านได้ทันทีและตลอดปีตลอดไปค่ะโอเคไหมโอเคไหมขอบคุณทุกไลฟ์ทุกเลิฟแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าโอเคนะโอเคนะ love you all guys bye for now รักทุกคนนะคะบายบายขอบคุณทุกคอมเมนต์ย้อนหลังขอบคุณทุกแชร์ย้อนหลังขอบคุณหัวใจทุกไลฟ์ทุกเลิฟทุกแชร์จ้ะขอบคุณมากน่ารักที่สุดเลยยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมโอ้โหโอ้โหโอ้โหพบทุกวันเพราะคุณได้นั่งในหัวใจครูศรีนวลเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโค้ดแองจี้ไปนั่งอยู่ในหัวใจครูศรีนวลตุ๊กตาบาร์บี้สวีเดนแล้วนะคะเห็นไหมนี่คือการออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะนี่คืออภินิหารการออกกล้องยังไงให้ไปนั่งอยู่ในหัวใจผู้คนบนโลกใบนี้ค่ะคุณเห็นหรือยังคุณเห็นผลลัพธ์อันมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นทันทีไหมเห็นไหมคุณเห็นไหมคะขอบคุณมากที่ยืนยันค่ะจากมหาเศรษฐีศรีนวลสวีเดนขอบคุณมากเลยยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยินดีด้วยยินดีด้วยทุกคนยอดเยี่ยมมากค่ะยอดเยี่ยมเลยโอเคไลฟ์นี้สั้นแต่สั่นสะเทือนค่ะโอ้โหเวลาผ่านไปรวดเร็วมากนะคะขอบคุณมากเลยโอ้โหขอบคุณหัวใจขอบคุณปุ่มว้าวปุ่มไลค์ปุ่มเลิฟขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยยอดเยี่ยมโอ้โหรักทุกคนนะคะโอ้โหโอ้โหแพงมากนี่มีโบนัสให้อีกต่างหากนะนอกจาก3สัญญาณแล้วเนี่ยโอเคไหมนะคะ3สัญญาณการเบิกทรัพย์ได้ผลลัพธ์ทันทีพร้อมโบนัสพิเศษในวันนี้โค้ดแองจี้เมอรี่ควีนราชินีแห่งความสุขสนุกสนานเบิกบานสดใสดุจวัย14อีกครั้งให้ออกไปด้วยความรักค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณและยินดีที่จะให้ด้วยความรักความเมตตาค่ะให้แบบด้วยความจริงใจนะคะให้ด้วยความจริงใจให้ด้วยความรักความเมตตาค่ะให้แบบไร้เงื่อนไขด้วยโอเคไหมคะคุณรู้สึกได้นะคะตรงนี้นะคะขอบคุณมากนะคะแล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าติดตามโค้ดแองจี้ได้ที่ Facebookเพจนี้หรือเข้าไปที่โปรไฟล์ส่วนตัวนะคะทันจิราแองจี้ทีจ้าเจริญรุจินันนะคะหรือเข้าไปที่ IG @tanjira.j เข้าไปที่ Line ID @codeangie_America เข้าไปที่ TikTok @tanjira.tv หรือเข้าไปที่ YouTube จ้าแองจี้ทีจ้ามาดามอเมริกามาดามทนายความโค้ดแองจี้มาดามทนายความคนนี้ยินดีรับใช้ทุกคนบนโลกใบนี้นะคะจากไปด้วยรอยยิ้มแบบนี้นะคะโอเคไหม มาสนุกสนานเบิกบานค่ะเริ่มต้นด้วยความสนุกสนานเบิกบานจบไปด้วยความสนุกสนานเบิกบานสดใสดุจวัย14เช่นกันโอเคไหม มาขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ให้ความรักขอบคุณที่ให้คอมเมนต์ขอบคุณที่ให้หัวใจขอบคุณที่ให้ปุ่มไลค์ปุ่มเลิฟปุ่มว้าวปุ่มหัวเราะหน้าเหลืองมาแต่ไกลขอบคุณทุกหัวใจเลยค่ะขอบคุณทุกหัวใจนะคะโค้ดแองจี้ไปนั่งในใจคุณเช่นกันนะคะโค้ดแองจี้ไปนั่งอยู่ในใจคุณเช่นกันแล้วคุณทุกคนก็มานั่งอยู่ในใจของโค้ดแองจี้เราด้วยนะคะเรานะคะ
มันไม่ใช่เหตุบังเอิญที่เรามาเจอกันค่ะจักรวาลจัดสรรขอบคุณจักรวาลค่ะจัดสรรให้เรามาพบกันในตรงนี้คุณคือมหาเศรษฐีคุณคือแม่เหล็กที่ดึงดูดเหล็กด้วยกันดึงดูดพลังงานดีๆดึงดูดมหาเศรษฐีด้วยกันมาค่ะแม่เหล็กไม่ดึงดูดไม้ฉันใดมหาเศรษฐีอย่างคุณก็ไม่ดึงดูดไม้ฉันนั้นค่ะเพราะคุณคือแม่เหล็กแม่เหล็กแห่งมหาเศรษฐีแห่งความเบิกบานแห่งความสุขนะคะแห่งแรงสั่นสะเทือนด้านบวกค่ะยินดีกับคุณด้วยนะคะ you are the magnet นะคะคุณคือแม่เหล็กนะคะแม่เหล็กไม่ดึงดูดไม้ฉันใดนะคะโอเคไม้คือความขาดแคลนไม้คือความจนไม้คือความคิดลบไม้คือยาพิษที่มาวางยาพิษในชีวิตและจิตวิญญาณของคุณเหล็กอย่างคุณมหาเศรษฐีอย่างคุณไม่ดึงดูดไม้ฉันใดนะคะนะโค้ดแอนจี้อเมริกาก็เป็นฉันนั้นแหละนะคะโค้ดแอนจี้ก็คือแม่เหล็กเหมือนกันนะคะเราคือแม่เหล็กที่ดึงดูดเหล็กเหมือนกันเราก็เลยเป็นมหาเศรษฐีเหมือนกันเราคือคนที่มีพลังงานด้านบวกเราคือคนที่มีความพลังงานด้านความรักค่ะมันไม่ใช่เหตุบังเอิญที่เรามาเจอกันตรงนี้ยินดีกับทุกคนเลยทุกคนโคตรโชคดีนะคะโค้ดแอนจี้ก็โคตรโชคดีมาเจอทุกคนในนี้ค่ะโอเคกำลังอินเลิฟค่ะจะไปซะแล้ว ไปค่ะไลฟ์สั้นสั่นเทือนแล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะบายรักทุกคนนะคะขอบคุณมากขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลฟ์ทุกเลิฟค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ